ฝนจะตกค่ะทุกคนฟ้ามืดเลยลมอย่างแรงลมแห้งค่ะพี่น้องมืดเป็นตะยานให้สวนของฉันเดี๋ยวพาไปเบิ่งฝนอันนี้บรรยากาศก้อนฝนนะคะโอ้มาเต็มที่เลยสวนของยายโอ้มาทุกมุมเลย